ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลแม่เอ็มดักกี้นะคะวันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะคะย้ายมาที่พื้นนิดนึงโต๊ะแบบเต็มไปด้วยโมเดลเพราะว่าเราจะมีการจัดห้องใหม่นิดนึงเนาะพอรีวิวที่พื้นปุ๊บก็เป็นยังไงเจ้าบ้านมาจ้ะยุ่งวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหก็วันนี้ก็จะมารีวิวของค่าย TNT นะคะซึ่งตัวที่เมย์เคยรีวิวของค่ายนี้ไปตอนแรกก็คือเซนอิสึนั่นเองซึ่งโมเดลที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะก็คือยูโทมิโอกะนั่นเองนะเสาหลักวารีจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะนี่ก็คือกล่องนะดูจากรูปตอนที่เปิดพีอะเมย์ไม่คิดว่ากล่องมันจะใหญ่ขนาดนี้นะเพราะว่าชิ้นส่วนประกอบน่าจะไม่เยอะมากนี่คือการคาดเดานะกล่องมาใหญ่ขนาดนี้คืองงอะกล่องหนักมากด้วยจริงๆทุกคนน้ำหนัก14กิโลนะรวมกล่องแพ็กเกจแต่ว่าถ้าเป็นตัวโมเดลเลยอะน้ำหนัก11กิโลแล้วก็ขนาดกล่องนะคะ55 43 63โอ้โหกล่องถือว่าใหญ่เกินคาดนะวันนี้เราก็โชว์ตั้งแต่กล่องน้ำตาลเลยนะการแกะโมเดลด้วยตัวคนเดียวนั้นเราสามารถทำได้นะแต่บางตัวก็ทำไม่ได้อ๋อเขาทำมาดีนิดนึงนะคะเพราะว่าใส่โฟมตรงมุมมาให้ด้วยกันมุมกล่องมีการยุบนี่นะคะแบบนี้โอ้โหไม่มีรูปอะไรให้ดูเลยมาถึงก็เป็นสัญลักษณ์โทมิโอกะกิยูข้างๆไม่มีอะไรนะคะแล้วก็ข้างหลังเป็นดาบพิฆาตอสูรของกิยูนั่นเองแล้วก็ข้างบนนะคะก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของค่าย TNT นี่นะคะอ๋อผิดด้านนะทุกคนดูแบบนี้จะรู้ว่าผิดด้านเพราะว่าด้านนี้มันหนากว่าเห็นไหมแล้วด้านนี้มันบางกว่านี่คือฝาแน่นอนแกะกล่องโฟมเลยนะคะขั้นตอนต่อไปเปิดชั้นหนึ่งโอ้โหฟ้าอลามมากทุกคนเป็นตัวมังกรวารีเป็นพาร์ททึบนะนี่นะคะเกล็ดมีความเงาวาวก็ดูสวยดีนะเป็นสีเงินนะคะฟ้าว่าแหละกล่องใหญ่มังกรมันใหญ่อย่างนี้นี่เองเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาแล้วกันตรงนี้คืออะไรเขาแพ็คมาค่อนข้างดีมากนะคะอาจจะเป็นหัวมังกรนั่นไงใช่จริงๆด้วยพี่น้องนี่นะคะคือหัวมังกรก็ดูแบบว่าเรียบๆเนาะแต่ก็ชอบความที่มีเงินของเขาอะประมาณนี้นะคะหัวมังกรแล้วก็ตรงนี้เป็นหัวของกิยูตัวนี้สเกลเท่าไหร่เนี่ยทำไมหัวดูใหญ่จัง1:6เลยมั้งเหรอหน้าตาดูใหญ่มากนะกับ1:6ทั่วไปคือมันเหมือนกับว่า1:6ของแต่ละค่ายมันไม่เหมือนกันนะเนาะอันเนี้ย1:6 TNT คือแบบคล้ายๆ1:4เลยว่ะแกหน้าตาดูโอเคนะแล้วก็ผมข้างหลังนี่ก็คือกิยูนะใช่เลยแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเหมือนกับว่าชิ้นส่วนต่างๆของมังกรนะคะกรงเล็บมังกรเขาทำมาแบบเป็นสีล้วนหมดเลยเนาะแต่มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีเงาไม่ค่อยมีอะไรเล่นๆลูกเล่นไม่ค่อยมีเยอะตรงนี้เป็นป้ายและนัมเบอร์ทำออกมาคล้ายๆของเซนิสึนัมเบอร์ที่19ทั้งหมด141ตัวดูชั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะคะทาดามเฮ้ยหัวเขามี2หัวว่ะตรงนี้มีหัวอีก1นี่นะคะตัวจะค่อนข้างใหญ่มากเสื้อเขาสวยดีนะนี่ลายของเสื้อดูดีมีคาแรคเตอร์แล้วก็เราไปดูฐานกันว่าฐานนั้นเป็นอย่างไรในส่วนของฐานก็ใหญ่พอสมควรเลยนะฐานสวยดีมุกยังไงมันว่าไข่มุกยังไงแต่หนักมากเลยแกอันนี้ฐานมันเปื้อนฝุ่นนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าฐานสวยนะเนาะมันดูเด่นเพราะว่ามันมีความแบบลงสีที่แบบเลื่อมมุกแล้วก็ข้างล่างก็เป็น TNT แล้วก็มีเขียนนัมเบอร์เข้าไปนี่คือฐานแบบน้ำวนประมาณนี้แล้วก็มาดูหน้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะทุกคนมีลายบนหน้าว่ะเนี่ยมีปราณขึ้นหน้า อันนี้คือหน้า1นี่คือหน้า2หน้านี้ความต่างกันไม่ค่อยมากนักก็คือหน้าบึ้งตึงเหมือนกันเด็กแต่แค่แบบมีปราณขึ้นมาบนหน้าต่างกันน้อยมากอะแต่ว่ากิยูอาจจะมีหน้าเดียวป่ะเนาะไม่ค่อยยิ้มอะเนาะคาแรคเตอร์ของเขาคือหน้าแบบนี้ตลอดเลยโอเคงั้นเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยพร้อมทะเดอันนี้คือฐานแล้วก็มังกรนะคะมังกรก็ใส่เข้าไปชิบโอ้โหดูน่ากลัวพอสมควรนะแกแค่นี้เลยวะน่ากลัวมากแล้วก็ตามด้วยขามังกรชิบขามังกรอีกด้านหนึ่งชิ้นส่วนไม่ค่อยเยอะนะคะก็เลยพูดไปด้วยประกอบไปด้วยเลยแล้วกันเนาะก็แบบเดียวเสร็จปึ๊กนี่นะคะแล้วก็เอฟเฟกต์น้ำนี่นะเอฟเฟกต์น้ำคือดูไม่ค่อยแน่นเลยนะแกอะไรที่มันไม่แน่นนะมันน่ากลัวมากเลยนะตามจริงแล้วเราควรใส่กาวดินน้ำมันนะต่อไปนี่ก็คือน้ำ
แล้วก็ตอนนี้เราก็ใส่เอฟเฟกต์น้ำเสร็จหมดแล้วเหลือแต่หัวมังกรแล้วก็พาร์ทของซากปรักหักพังก็คือเขาให้เสียบเข้าไปตามซอกนี้ได้เลยนะแต่ว่าเขาไม่ให้เบอร์มานะเราก็เหมือนต้องเดาแล้วว่าอันนี้คือตัวนี้ใช่ส่วนอันนี้ไม่นะเอาอื่นมาดูก่อนมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะนี่นะคะประมาณนี้ก็ไม่มีแม่เหล็กไม่มีอะไรเลยนะคือเหมือนเสียบแบบลอยๆอันนี้น่าจะตรงนี้แหละอันนี้ใช่อันนี้ใช่แต่ต้องใช้กาวดินน้ำมันนิดนึงเพื่อช่วยให้มันดีโอเคเรียบร้อยนะคะกิยูมาค่ะทะดามกิยูตัวใหญ่มากเลยแต่เดือยเขาค่อนข้างลึกเหมือนกันนะจากเท้าลงมาค่อนข้างไกลพอสมควรรูอยู่ไหนจ้าพี่โอเคเข้าเรียบร้อยตามมาด้วยหัวแล้วก็เอาหัวแบบที่มีปราณแล้วกันนะคะใส่หัวก่อนเลยชื่อนี่โหเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ดาบของกียูเพราะว่าเราพลาดวะเราใส่กียูก่อนอะก็คือขาออกก่อนขามังกรเราต้องเอา ขามังกรออกไปก่อนแล้วเราก็เอากียูออกไปก่อนหัวไม่เป็นไรมั้งอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวหัวกระเด็นหัวออกไปก่อนโอ้โหแล้วแบบดันไปซะสุดแรงเกิดอะเมื่อกี้ตัวเกือบปิ้วมันอันตรายมากเล่นกับของแบบนี้คือแตกปุ๊บคือจบเลยนะนี่เห็นไหมมันจะมีรูให้เสียบตรงนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวผิดด้านถ้าผิดด้านก็คือโทษค่ายเท่านั้นเพราะว่ามึงทำจุดล็อกมาให้กูด้วยนี่นะคะไม่เห็นเข้าได้เลยได้แล้วเหรออย่างนี้เหรอตามนี้นะทุกคนเมย์ไม่ได้ผิดนะก็ใส่เข้าไปนะคะเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ใส่ปอกดาบเรียบร้อยปอกดาบมันจะมาชนตรงนี้พอดีเลยเว้ยแบบว่าชนกับมังกรพอดีเดะเหนื่อยเหมือนกันนะ ใส่มังกรคืนเข้าไปเสร็จปุ๊บหัวมาค่ะดึงตอนนี้เราประกอบร่างเกือบเสร็จแล้วเหลือแค่หัวมังกรดาบก่อนดิดาบมันก็ได้มีป่ะเนาะโอ้โหมันใส่ไม่ได้ว่ะแกมาละนี่นะคะแบบนี้ถูกต้องการใส่ดาบเป็นอะไรที่ยากสำหรับเราเหลือเกินเรื่องใหญ่เรื่องที่ใหญ่มากๆแล้วก็หัวมังกรนี่มีความน่ากลัวมากเลยนะถ้ามันไม่อยู่ก็คือมันจะตกแตกไปเลยอ่ะโอ้โหขอกาวดินน้ำมันหน่อยเราไม่อยากเสียการเสียงานตอนนี้มันก็ดูดแน่นนะคะแต่ว่ามันก็ดึงออกง่ายมากๆทุกคนถ้าคุณเดินแบบมาชนโต๊ะปั้งหัวหลุดเลยจ้ะและนี่ก็คือกาวดินน้ำมันเราไม่ได้สปอนเซอร์เข้านะคะจริงๆกาวดินน้ำมันมีหลายยี่ห้อมากนะเอายี่ห้ออะไรก็ได้ถ้าแบบยี่ห้อไหนอยากให้เราแนะนำก็ส่งข้อความมาได้แต่ไม่ตอบ ใหญ่เลยปะวะนี่นะคะก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงยังไม่จบเพราะว่ามังกรเราต้องมีหนวดด้วยใส่หนวดมังกรโอเคนี่เรียบร้อยแล้วข้างหน้าคือด้านไหนไม่รู้อะอย่างนี้แล้วกันเนาะด้านหน้าก็เขาไม่ได้บอกนะว่าด้านไหนคือด้านหน้าของฐานคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าก็สามารถทำได้ เราเล่นนะเราก็เลือกเอานะว่าเราจะเฉียงแบบนี้หรือจะเฉียงตรงหรือจะแบบยังไงนะให้ดูไปรอบๆนะคะกียูถือว่าหน้าตาโอเคใช้ได้ในส่วนของตัวของกียูอะโอเคเลยนะแต่ว่าในส่วนของมังกรอะมันก็ทื่อๆไปนิดนึงในความรู้สึกของเมย์เองแต่ว่าในส่วนของตรงน้ำอะสวยดีแหละแต่ว่าข้อต่อก็เห็นค่อนข้างชัดนะคะแล้วก็การเสียบเข้าไปบางจุดมันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่หน้าอย่างที่บอกก็คือมี2หน้านะคะแต่เขาว่าหน้านี้มันก็เหมาะสมกับท่าเยอะหรือจะแบบไม่ชอบอะไรที่มันมีลายบนหน้าแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นหน้าแบบที่ไม่มีลายได้นี่ wow. ส่วนหัวนี่ใส่ค่อนข้างแน่นพอสมควรนะถ้าจะให้เมย์ให้คะแนนตัวนี้นะไปขอพูดถึงเรื่องการหาคะแนนก่อนละกันว่าในเรื่องของท่าโพสเมย์ว่าเมย์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนตัวนะส่วนตัวบางคนอาจจะชอบก็ได้แต่เมย์ว่าท่าโพสอะมันแบบไม่ค่อยสมส่วนอะมังกรมันเอี้ยวแบบมาแบบไม่เห็นตัวเนาะถ้าเกิดเราเอากียูไปหันหน้ามาตรงใช่ไหมมันก็จะเป็นท่าแบบนี้ทุกคนมันก็จะแบบมังกรมันบังอยู่ข้างหลังพอดีอะแล้วมันก็โผล่มาเขาให้ดูกียูไม่ให้ดูมังกรแต่ว่าถ้าเกิดให้มันสมประกอบไงมันก็ควรแบบว่าเท่ากันแบบบาลานซ์ในเรื่องของท่าโพสอะส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าชอบตัวกียูแล้วก็ท่าของกียูอะโอเคแต่คอมเมนต์ตรงมังกรคือมังกรไม่ค่อยโอเคก็ขอให้8คะแนนละกัน7.5 ละกัน เพราะว่า2คะแนนขอหักตรงท่าโพสกับอีก 0.5 คะแนนก็ขอหักตรงจุดประกอบที่บางจุดมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่สรุปคือให้ 7.5 คะแนนนะคะตัวนี้แทน
ราคา P ของตัวนี้นะคะหมื่นต้นๆนะทุกคนสเกลนี้ถ้าให้ไปวิเคราะห์ก็คือมันไม่ใช่1:6นะคะมันค่อนข้างใหญ่น่าจะประมาณ1:5 1:4เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะไปหยิบหัวของลูฟี่มาให้ดูของค่ายดีมซึ่งเขาบอกว่าสเกล1:5นะเราจะให้ดูว่าหัวมันค่อนข้างต่างกันมาแล้วจ้าก็นี่นะคะหัวของลูฟี่ดีมสเกล1:5นะทุกคนกับหัวของกิยูสเกล1:6พอๆกันปะเนาะสเกลอะไม่ว่าน่าจะประมาณ1:5เพราะว่า1:6มันต้องเล็กกว่านี้นะแต่ก็เขาบอกว่าเป็น1:6ทุกคนเวลาเก็บโมเดลอยากให้มันสเกลแบบเข้ากันได้อะมันก็ต้องเป็นค่ายเดียวกันเนาะถ้าเกิดเอาแบบกิยู1:6ของค่ายนี้แต่จะไปเก็บตัวชิโนบุ1:6อีกค่ายนึงมันก็จะมีโอกาสที่จะไม่เท่ากัน นั่นแหละโอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยพิจารณากันต่อไปว่าจะเก็บหรือไม่เก็บสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย